สวัสดีครับสวัสดีคสวัสรัดีครัขอต้อนรับคุณเข้าสู่บช่องแฟนบอสเสียงสูงสูงให้มันแบบผสมกับความแฮปปี้ของตอนจบของ EP 11 น้อง Only Friends Dream On ถูกต้องเพราะว่าเขาพาเราไปสูงมากแล้วก็ตกดังตุ๊บอ่ะเทอร์บูเลนไม่คิดว่าจะแลนเร็ไม่วไม่คิดว่าจะแลนด์กะหรอว่าคงไปแลนเอากลางอีพีหน้าเอาจริงอีพีหน้าเป็นน้องอีพีมันต้องไปแฮปปี้ป้าในโรงภาพยๆเดี๋ยวนตร์นะก่อนนะทุกคนหลายเรื่องก็ Celebration ลากเนาะหลายเรื่องก็ลากไปจนกลางอีพีไฟนอลอีพีแล้วยังหน่วงอยู่เลยค่ะอืมก็หรือสามารถเจอกันได้ที่ที่ไหนไหนนะเดอะบางกะปิที่เดอะมอลล์บางกะปิอ่าหรือเป็นน้องอีพีเขาจะมาเฉลยว่า ไซ only โศก friends หรอไซโศกเหรอใจโซ only friends อ๋อเป็นแค่เป็น ก็คือ only friends ไม่เอาค่ะไม่รับความเข็ญของเจ๊จุกค่ะทุกคนแต่ก่อนอื่นก่อนใดทุกคนนี่ค่ะ Only Scan only scan โอลิเก่งมาก สแกนโอลิสแกนซะขอบคุณในจุดนี้นะครับทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณมากๆจริงๆขอให้เชื่อว่าทุกการสนับสนุนของทุกคนจะถึงทุกศิๆศิลลปินปินที่คุณทุกชื่นชอบมันซะถูและกต้องแน่นอนในนะจ๊ะคลิปพิเศษที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ก็เกิดได้จากการสนับสนุนสนับสนุนจากทุกคนนี้แหละของทุกคไม่ว่าจะเป็นถูกการสแกต้องจ้านหรือว่าจะเป็นการแบบว่ากด Subscribe ไลค์หัวใจแชร์การใช่พูดชื่อเราในทุกช่องทางอันเนี้ยเจ้าของบ้านเขาเห็นไงนึกออกมาใช่เขาก็เลยก็จาก รู้สึกว่าengagement เอาที่แบละเอาละบทุกคนเนาะ เออ engagement ที่ช่วยสร้างกันมาจริงจรินี่งจริงมีช่องพวกเราได้ก็เพราะมีพวกทุกคนนี่แหละอันนี้ไม่ใช่แบบถูว่ากต้องความแบบครับตอแหลพูดนะอันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่า เรื่องจริง ถูก เพราะว่าคือถ้าถือว่าเราไม่ได้ทุกคนสนับสนุนเนาะเราก็อืมคงไม่ได้สามารถเข้าแบบไปพูดไปคุยกับน้องๆได้ขนาดนี้จริงถูกๆนะจ๊ะต้องซึ่งเอาละพี่ปอบอกว่าไม่ได้โกหกนะอ่าอีพีนี้คนโกหกก็คือลูกเธอค่ะถูกเฉลยแล้ว เอาตัวละครตัวนี้ก่อนนะขอพูดอ่าก่อนเลยนะรู้แล้วว่าทำไมต้องเป็นฟุกเล่นทำไมอ่ะคือเล่นหน้าตายมากอ่ะคือเอาตรงเอๆนะอคือเล่นแบบเนี่ยคือโกหกมืออาชีพอะตอนแหลหน้าตายมากคือแบบ อะไรหรอเนี่ยเหรอคืออุ๊ยคือนึกออกไหมมันทำให้ฉันเห็นคนคนหนึ่งที่คือฉันก็ไม่ใช่คนเดียวด้วยคือแบบผ่านมาในชีวิตเจอหน้าตาแบบคนทำแบบเนี้ยประมาณ4-5คนนะแล้วสภาพเดียวกันเปี้ยบ น้องข้างล่างน้องฟุกเล่นเนี่ยเหรอคะดีมากข้างล่างพี่ปอนเหรอคะว้าย ลุงเหรอแรงนะแรงมากมันแบบโอ้โหวิธีการอ่ะการทำอะไรไม่ถูกก็ยืนตัวรีบอะไรอย่างเงี้ยคืออืมมันแบบแล้วแล้วอาการเซฮายเพื่อนตอนแรกอ่ะกับตอนจบที่เป็นฟูลแบ็กของตัวละครมันคือแบบโอ้โหคือมันหายไปเลยเนาะอืมอืมคือแบบปุ๊บอย่างเงี้ยมันคือโอ้โหแล้วมันฉายชัดมากว่าความจริงอ่ะมันคือสิ่งที่ทุกคนนะกำลังตามหา มันคือสิ่งที่ทุกคนนะโหยหาอยู่แล้วก็มันไม่ใช่แค่เรื่องราวของมันไม่ใช่เรื่องราวของการโกงเงินมันไม่ใช่เรื่องราวของการแบบความริษยาของเพื่อนนะแต่ว่าคือคนแบบเนี้ยมันคือคนที่เกิดขึ้นจริงในสังคมจริงๆเพอืราะว่ามในกลุ่มคนน่ะมันจะต้องมีอารมณ์แบบเนี้ยความท็อกซิกของบุคคลที่แล้วตัวละครตัวเนี้ยมันเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันกับลาฟี่อืมอืมเนี่ยคือโอ้โหพี่รู้สึกว่าการให้ตัวละครของพีซเนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มของลาฟี่อ่ะมันคือทำให้เรารู้สึกว่าคนที่ทำให้เราเจ็บที่สุดคือคนที่เราใกล้เราไว้ใจที่สุดโอ้แล้วมันเป็นการทำร้ายกันแบบที่เนียนที่สุดโดยที่แบบว่าอาจจะไม่มีคนคาดคิดว่ามันเป็นคนนี้เป็นคนทำ แล้วนี่คือแบบนี่คือตัวตัวชัดเจนของอาชญากรเสมอนึกออกไหมแล้วนางไม่ได้ตอบหน้าทำชั้นตายเดียวอ่ะอ่ะอืมคือนางทำร้ายคู่นูนเพื่อให้ชิ่งมาที่ประโยชน์ตัวเองนิดเดียวเองอ่ะคือตอนแรกดูแบบว่าดูร้ายแบบเปลือกทุเรียนนะแต่อันนี้ไม่ใช่นะมันไม่ใช่แค่เลเยอร์เดียวนะนึกออกปะเพราะมันมีความแบบมันรู้ตัวเองว่ามันเป็นคนบิชมันทำตัวเองให้อืมรู้แบบมีการแบบไปคืบคลานไปแบบแหวกใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนมีความแบบฉันยังอยู่ในเพื่อนกลุ่มนี้ได้อยู่อะไรเงี้ย
อืม อืม โคตรจริงแหละโคตรจะจริง แล้วมันมีเนาะมีจริง จริงเนาะ มันมีจ จ ริง ริงๆคนที่มันมีจทำร้ายใครริงก็ได้ แล้วก็โก ๆจริง หกหน้าตายว่ากูไม่ได้ทแล้วอืเอามเข้าจ ก็ ริงนะสภาเพื่อนวะแบรักหักเหลี่ยมบนี้นะโหดเอาตรงๆนะมันแทนบางอย่างเหมือนกันนะว่าแบบว่าในสภาวะบางครั้งบางที พวกเราเองเนี่ยแหละอาจจะแสดงสภาวะบิชชี่แบบเนี้ยอาจจะเป็นท็อกซิกของใครก็ได้ ำโดยที่อาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ เข้าใจพี่ไหมแต่ว่ามันสามารถ represent ได้นะว่าเอาเข้าจริงแล้วว่า คนที่มันจะสามารถดึงกลับมาให้มันไม่ได้เป็นท็อกซิกอ่ะมันคือการเอาความจริงมาพูดเห็นปะ อืม เพราะรับฟรีแก้การเป็นทราฟฟิกแล้วก็ได้คำขอโทษจากการที่เอาความจริงมาพูดนี่ไงว่านางไม่ได้เป็นคนทำ โอ้โหแล้วพูดทีเดียวพูดทุกประ สิ่ เด็ ง น ในโลกล่า คือแบบว่า กวา คื ด อ เกลี้ยง กูนับความเลวของมึงไว้หมด กูไม่เคยปล่อยผ่านกูจดไว้หมดละ อะไรอย่างเงี้ยแล้ คิด ว บัญชี บัญ ที ชีห เดี นั ย ง ว หมา จริงจริงแล้วคือด้วยความที่ลัฟฟี่อะเอาตรงๆเป็นคนที่น่าสงสารนะ อืม เพราะว่านางเป็นคนตรงคนหนึ่งเหมือนกันนะที่แบบว่านางแสดงออกว่านางต้องการอะไร นางอยากได้แจ็ค อืม นางอยากได้แจ็คไง และทุกคน อืม รู้ว่านางอยากได้แจ็คและทุกคน อืม รู้จนแบบว่าทุกคนคิดไปแล้ว เพราะว่าคือทุกคนต่างสนับสนุนสถานการณ์ที่มันสามารถสรุปความได้ง่ายแล้วเข้าข้างตัวเองได้ง่ายที่สุดก็คือลัฟฟี่ท ปล่อยคิด ำเพราะว่าลัฟฟี่เป็นคนทำลัฟฟี่เป็นคนอยากได้แจ็ค อืม ไงเพราะฉะนั้นคนที่อยากให้แจ็คเลิกกับดีนที่สุดแน่นอน ก็ต้องเป็นลาฟี่ อะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งฉันเอง ฉันเองก็คิดไงว่ามันต้องร่วมมือกันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมา อ๋อ เอ ผ่าน อ พุ่มเนาะเข้ายัง ลูกฉันยังขอโทษเลย แล้วนับภาษาอะไรกับฉันจะไม่ขอโทษลัฟฟี่ต้อง อืม ลัฟฟี่พี่ขอโทษนะจ๊ะ เหมือนกันค่ะ อืม พี่ดาฉ่ำไว้อยู่ ไม่แต่ว่า ใช่ โอ้โหพี่เอาจริง ๆ นะ พี่รู้สึกว่า EP เนี้ยมันโอ้โห น่วงอะ ความเป็นมนุษย์มันฉายชัดมากในเรื่องราวใน อืม EP เนี้ยเอา มั ต น รง เป็น แบบ มนุษย์ที่เผชิญสภาวะอึดอัดด้วย ใช่ใช่ จริง แล้ว เหนื่อยอ่ะ ทั้งภาพทั้งเสียงเขากดให้เราอยู่ในโหมดโทนต่ำมาโดยตลอด แม้กระทั่งเอาตรงๆนะแม้กระทั่งสวิงอ่ะมันยังไปไม่สุดเลย ขนาดท่าร่างที่แบบชี้ชวนกันแบบว่ามีความสุขที่สุดแบบชี้ภาพจบนะ แต่ที่สุดแล้วก็มาจบที่ข้อเท้าอยู่ดี อืม ได้ เข้าใจพี่ไหมคือแบบ อืม มันเหมือนกดให้เราอยู่ในโหมด และโทนของเสียงที่ต่ำที่สุด ภาพที่มันจะสว่างได้น้อยที่สุด เท่าที่มันจะสามารถสว่างได้ แต่ไม่ใช่ในโทนมืดนะ อืม อืม ในโทนสว่างนั่นแหละ แต่ว่าคลุมเครือที่สุด อะไรอย่างเงี้ย แล้วในสภาวะอารมณ์เหมือนกันที่มันเหมือนจะฉายชัด แต่มันยังไม่สามารถหาทางออกกับมันได้ ไม่ จนกระทั่ง คือ 5 นาทีสุดท้ายของพาร์ท จริง สุดท้าย มันคือคำว่าออฟซีนจริง จริงมันออฟซีนจริง ๆ มันออฟซีน ๆ จ มัน ริง เนาะคือเบื้องหน้าที่เราออกไปเจอโลกภายนอก หรือบนเวทีออนสเตจไฟส่องเราอ่ะ มันเป็นอีกภาพหนึ่งแต่ว่าภาพออฟซีนนี่แหละ ๆวุ่นวาย difficult ที่แท้ท situation รู ที่มันเกิดขึ้นอ่ะ หนังชีวิตเลยเนาะ หนังชีวิตจริง ไม่แล้วมันเท่มากนะ เอาตรงๆนะพี่ว่า EP นี้มันโหคุยกันเรื่องปรัชญาชีวิต คุยกันเรื่องความแบบพฤติกรรมของความเป็นมนุษย์เนาะจิตวิทยาอย่างเงี้ยโอ้โหใน EP นี้มันแบบโอ้โหคิดแตกอ่ะคิดแตกคุยกันในเรื่องศิลปะของการสร้างงาน คุยกันเรื่องของโบสถ์คุยโอ้โหมันได้ทุกมิติที่แบบโอ้โหมันเท่จังวะ ซี อยาน ก อย่าง รู้เลย ดีนกับพี่เกมเพลย์คือกำลังจะสุดแล้วก็เบรกแล้วเนี่ยมันก็แบบอึกอักอ่ะคือยังโป๊อยู่เลยอ่ะแต่ก็ต้องมาพูดบทอะไรก็ไม่รู้ซึ่งแบบ โอเคพี่จะปล่อยเราไปอะไรเงี้ยคือ มันไม่ใช่ชุดที่จะมาพูดจาอะไรแบบนี้กันอ่ะ อืม มันอีสองตัวละครตัวนี้นะอีพี่เกมเพลย์กับพีทเนี่ยโอ้โห กระดินกระดินกระดิน อย่างนี้เลยเนาะ อย่าง นี้เลยนะ ใช่ใช่ คือแบบ เขียวกับแดง คนละขั้วกันเลยอ่ะอีนี่คือสุดขั้วของความเขียว อีนี่คือสุดขั้วของความแดงอะ แล้วมันนึกออกไหมแล้วมันเข้ามาในสถานะของคือแบบอีดอกคือทำร้ายดีนอ่ะคือนึกออกไหมคือมันเป็นตัวนี้เนาะแล้วโอ้โหมันแบบเฮ้ยอีนี่มันเขียวจัดเขียวแบบ เขียวไปไหน มันเป็น represent ของแบบ idealistic ของคนคนหนึ่งปะ อืม ของคนคน ใช่ หนึ่งที่ควรจะเป็นไปได้ไหมว่าแบบว่ารอได้ยอมรับได้
ฉันทนได้อะไรก็ได้อะมันโคตรจะเป็นนั่ไอนแหละค่ะ เดียลิสติกถึงไม่เนาะได้ไง เนาะอันนี้มันคือแบบไอเดียลิสติกด้านที่เป็นแบบเทวดาน่ะแล้วอีเนี้ยก็ไอเดียลิสติกด้านที่เป็นเดวิลอ่ะ อืม คือมันแบบหูมันเป็นตัวละครที่ฉายชัดมากนะที่มันออกมาแล้วมันทำให้เราได้รู้สึกได้เลยว่าแบบว่าอีนี่มันแดงอีนี่มันเขียวอย่างเงี้ยมันแบบเท่จังเลย แต่ภายใต้สภาวะอึดอัดทั้งคู่เลยถูนะกแล้วคือต่างคนต่างคือสภาวะของทั้งเดวิลแล้วก็แองเจลแออ่ะงเจลมันกดทับให้เรารู้เลยว่าระหว่างกลางของความดีความเลวเนี่ยคือมนุษย์มันอืมเทาอืมมันเทาอะไรอย่างเงี้ยมันเก๋อะชอบแบบอืมชอบอารมณ์ที่มันแบบเนี่ยพี่ถึงบอกไงพอมันมีตัวละครแบบนี้มันออกมาปุ๊บตัวละครแบบนี้มันออกมาปุ๊บโอ้โห มันบีบให้เราเหลือแค่เนี้ยเหลือพื้นที่ที่แบบแสดงความเป็นมนุษย์ได้เท่านี้จริงๆอ่ะเท่จังเลยชออืบมเลยสุดท้ายสุดท้ายมันก็ไปลงที่คำพูดของคุณพี่โปรดิวเซอร์ไม่ใช่คุณพี่สปอนเซอร์ คนรักกันก็รักต้องอกันก็ต้องอยู่ด้วยกันสิยู่ด้วยกันน่ะเนาะเห็นปะพูดไปตั้งแต่ต้นอีพีเนาะอืแล้วมาเห็นมผลลัพธ์ท้ายอีพีเลยค่ะสุดท้าเออยเลย อันเนี้ยก็เลยอันเนี้ยอยากรู้เหมือนกันว่าไอซีนสุดท้ายอันนี้ก็เป็นซีนที่ชอบของผมที่มานั่งอัดตัวไลฟ์แล้วก็มาอืมฉายบนกำแพงอย่างอืมเงี้ยอืมอืมอยากรู้ว่าสำหรับคนที่เคยผ่านประสบการณ์การมีแฟนมาแล้วถ้าเจอแบบนี้เราจะให้อภัยไหมไม่เกี่ยวกับประโยคที่นั่งพูดนั่งพร่ำเลยจ้ะไม่เกี่ยวเลย ไม่มันต่างกันจุกกี้ต่างเพราะว่าต่างกันที่ต่างที่บกันว่าริบทคือบริบทของตัวละครน่ะเราเห็นว่ามันไม่ได้ผิดจริงเพราะว่ามันไม่ได้อืจูบมกันอืมแล้วเราเอาใจช่วยตัวละครตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามึงไม่ได้ผิดค่ะเมื่อไหร่อือีมแจ็คจะแบบว่าให้โอกาสจังจะอะไรอย่างอืเงี้ยมเออนึกออกไหมแต่ว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบน้องฟุกที่เล่นเป็นพีทอะอืมอืมแม้กระทั่งเรายังไม่รู้เลยว่านางเป็นคนที่ปลอมแอคแล้วส่งคลิปให้จริงหรือเปล่าอืมถูกป่ะเพราะมันไม่มีประโยคไหนเลยที่นางยอมรับแต่อืเรามดูเราก็รู้ว่าอีนี่แน่นอน อืมถูกอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นคือสถานการณ์มันต่างกันโดยสิ้นเชิงจุกกี้เพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วว่าบางทีอ่ะการแบบการการโกรธการงอนกันของเราอ่ะจากเรื่องเล็กๆมันสามารถกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เนอะอืมถูกมันสามารถทำให้ล้างลาได้เลยเพราะว่าเอาเข้าจริงมันคือสภาวะที่ไม่สามารถทนทานกันได้อีกต่อไปคนเลิกกันมีความอดเป็นล้านทนเท่ากับศูนย์อืมคืคืออทำอะไรก็คือตอนดูผิดนะจุกอ่ะเอาตรงๆไม่ต้องไปตอนดูจูบกับชาวจะบ้านหรอกจะจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนเราพอเลิกกันแล้วอะความรักมันจะไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นต่อให้พูดคำว่าอะไรออกมาไม่สนใจหรอกคือพี่เชื่ออย่างไม่จริงหนึ่งนะว่าอีคนอีอีแบบ Dear X เนี่ยที่มางานเนี้ยมันคือคนที่เหลือใยต้องควรคิดต้องถึงต้องไปเรียนว่ายน้ำใหม่ค่ะเพราะนางยังจมอยู่กับยังจมอยู่กับอดีตอยู่ใช่นึกออกไหมใช่เพราะว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราแบบไม่นึกถึงไม่เหลือความรู้สึกแล้วเราไม่ต้องมาจะก็จะไม่ไม่ไปมาที่นี่ถูกไหมอ่าแล้วเราจะ move อ่า on แล้วกูไม่จำเป็นที่จะต้องหาสถานที่อะไรเพื่อมาที่จะเอาจากกันของมึงไปทิ้งเพราะกูสามารถโยนทิ้งในหน้าบ้านตอนนี้เลยค่ะแล้วลาฟี่เป็นคนเฉลยว่าจริงๆแล้ว Dear X อะคำว่า X อะไม่ใช่อดีตค่ะแต่คำว่า X คือปัจจุบันเพราะว่าเขา make not your เป็น make your เขาเอาคำว่า X เนี่ยมาฆ่าอืมคำว่า not อืมอืมนี่คือการเฉลยของลาฟี่ซึ่งคำว่า X มันสร้างมิติได้อย่างโอ้โหหลากหลายมากคือแบบโอ้โหสีนั้นสวยสวยเนอะจังเลยซีนสวยจังอืมคือแบบต่อให้รู้ว่าเป็นการจงใจก็รู้สึกว่านี่คือการสร้างงานศิลปะคือเธอเพราะว่ามันไม่คือได้มันไม่เนาะมันไม่ใช่ค่าแค่คำว่า not ของคู่นั้นอย่างเดียวอืแต่มมันเอาคำว่า X เพราะมันเป็น dear X ถูกไหมมันคือของน็อตอืมคู่ก่อนหน้าเนี้ย มาอืทำให้มรู้ว่าคำว่า X ที่มันเป็นการฆ่าทิ้งเนี่ยมันไม่ใช่กากบาทที่ไม่ได้เลือกแต่มันเป็นการลบและล้างทุกอย่างออกเพื่อทำให้เห็นว่าปัจจุบันที่มันอยู่คือ am yours yours จาก อืม Dear X มันคือ not X อะใช่อืม
แกไม่เคยเป็นคนเก่าด้วยซ้ำอ่ะ ใช่ เอ เอ อ อ อืม แล้ว X มันก็หมุนหมุนหมุนวนว ถู น ก หมด ถู ลู ก ป move อยู่ใน on นี้ ไม่ แหละ ได้ แล้วมันเท่ตรงที่ move มันเป็น on เป็ แผ่ น น วงกล เสีย ม งนึกออกไหมถ้ามันไม่ ถู เป็นแผ่ ก นเสียง คลาสซี่ มันจะไม่สวยเลย เพราะว่า X มองมุมไหนก็คือเป็นแบบนี้ X ถูกไหม จะกลับ แล้ว ตี ถึ ลั ง ง แบบ กา ที่ กี่ แบบ รอบก็เป็น X ถูกไหมมันคือแบบโอ้โหแม่งแบบเนี่ยพี่ถึงชอบการตีความมันมาแบบบทเนาะสัญญาของไอเดียลิสติกสัญญาของความเป็นมนุษย์การแทนกันของแบบ อะไรแบบเนี้ยมันดูแบบเฮ้ยทำไมมันมาขนาดนี้ใส่มาขนาดนี้ เนาะ เนี่ย เจ๋ง เท่มา อีนี้ก็อีนี้ก็ ก เจ๋ง บันไดวนอ่ะ เนาะอีตรงที่แบบ มันไม่จำเป็นต้อง มั เป็น น ก็ บันได ยัง ว วน น เนาะ เวียน นึกออกไหมแล้วลงมาในห้องที่ว่างมาก ห้อง อืม ที่ไม่มีใคร แต่ว่าห้องนั้นมีเขากันอยู่สองคนนะ อืม คือมันแบ เนาะ บเลิศก็แล้วนี่คือมันทำให้รู้นะว่าเนี่ยคือห้องที่ลึกที่สุดของหัวใจแล้วก้น อื บึ้ง ม จริง กำลั แล้ ง ว คิด อ่ะ เล มัน ย มีคำว่าอภัย มันถึงเจอกันได้ตรงห้องนี้ไง แล้วก็มันลงมาจากห้องนี้แล้วนะแล้วยังจะไปเจอห้องที่แบบยังอัดกันอยู่อีกอะนึกออกปะ อืม นอกเหนือจาก ห้อง ห้อง ที่ ที่ข้างล่างแล้วมันจะเป็น อืม ห้องที่ลับที่สุดอะคือแบบ ลับที่สุดแต่ว่า แบบ มีการ ถ่าย ลึก ชัด ที่ เนาะ สุด ไลฟ์ อืม เอ ฉาย อ อ มั อน ก ได้ มา รีไลฟ์อ่ะมันให้การรีไลฟ์จะบอกว่าไง คือแบบ ให้การคิดย้อนกลับไปจริง ๆ ทบทวนตัวเองจริง ๆ ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ กูยังรู้สึกอยู่จริง ๆ ใช่ไหม แล้วในที่สุดอะการประกองกอดของ ติ ของแจ็ค แจ็ ก ค ระดีน ของ กระดีน แจ็คอะโอ้โหมันโหยมากเลยนะ มันโห ใช่ ยแบบเชื่อเอ้ยลุงนี้กูกอดแบบนี้มาตั้งนานแล้วอะดีจังเลยการแบบอุ้ยทุ่มทั้งตัว ทิ้งตัวทั้งตัวในการกอดนั้นแบบโอ้โหตายห่ามันดีจังวะ เนาะโอ้โหแบบ ชอบมาก เลิศอะเสียงจากส่วนลึกของหัวใจออกมาแล้ว เข้าไปหาเขาได้อย่างเงี้ย ไม่ต้องพูดแล้วก็แบบปึ๊บอย่างเงี้ย มันคือแบบ เนี่ย ตอน คื นั้น อ ซีนนั้นเล่นดีด้วยเนาะ ดีมา ดี ก ดีแบบดีมาก คือแบบโห คือ ข้างในมันลึก คือ แบบลึกสุดใจอ่ะ คือมันคือคนมีใจอ่ะ ถู ถ้าคนไม่มี ก ใจอ่ะ มันจะเหมือนคนที่นั่งดูอยู่ แล้วพอพูดจบก็เดินออก ไม่ ไป ได้อยาก เฉย ฟัง อืม ๆ เออ ใช่ อันเนี้ยคือ ไม่ หม รู้ ด สึก แล้ อะไร ว แต่ อ่า อันเนี้ยมันคือคนที่มีใจ คือต่อให้มันเป็นความพ่อแง่แม่งอนจะอะไรก็แล้วแต่มันคือยังมีใจ มันไม่ได้ถูกหั่นทิ้ง แล้วเซตติ้งเนี่ยมันทำให้รู้จ อื ริง ม ๆ ว่าเขาค้นหาสิ่งที่อยู่ลึกที่สุดของหัวใจเขาได้เองจริง ใช่ อืม ๆ คือคำว่าอภัยกับคนคนเนี้ยแบบ เท่ชิบหาย เท่ชิบหาย มากมาก มันเปิดมาตั้งแต่กสิแล้วไง โน้โอ้โห ถู เล่ ก น ปะ แบบ ล่ะเล่ จาน กตรงนั้นน่ะ ดี ประโย เอา ค ต มั ร น ง แบ ๆ บ อ่ะ มัน เบเบ มันเปิด มา ดี ก มากๆมาตั้งแต่การแบบว่าสภาวะของชีวิตที่มันล่อแหลมแล้วนะ ของการแบบเกิดอุบัติเหตุของ อืม โปรดิว ข เซ อ อบ คุ ร์ ณ น่ะ ทิมมี่ ทิมมี่ คือพี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วว่าคนเราอ่ะ มันจะลดยวบเลยแหละ เพราะว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันถึงสภาวะความเป็นความตายของชีวิตอ่ะนึกออกไหมคือมันจะไม่คิดถึงอย่างอื่นแล้ว คือมันอันเนี้ย ใช่ แล้วรู้จริง ๆ ว่า โอ้โหแจ็คแม่งรักเพื่อนชิบหาย และอีพวกเนี้ย อืม คือรักเพื่อนคำว่าเพื่อนสำคัญกับมันชิบหาย อื เพ ม ราะการเผชิญหน้าของดีนกับตัว มันดูออกวอร์ดน้อยลงเนาะ อืม อืม เพราะว่ามันไม่ได้มานั่งคิดกันเรื่องนี้แล้วไง มันมี อะไร ตรง อย่าก ง ลา เงี้ ง ยมันมีเรื่องราวแล้ว คือมันมีความรักตรงกลางที่เขาร่วมกันอยู่อ่ะ นั่นมันคือ ถูก ทำให้เห็นจริงๆเนอะว่าแบบว่าอีพวกนี้มันตัดกันไม่ได้ เพราะมันมีคนที่มันร่วมรักกันด้วยอยู่อ่ะนึกออกไหมโอ้โหมันแบบ ใช่ ดีจังเลยอ่ะ มันดีแบบ ซีนการที่เป็นแบบทิมมี่มันนอนอยู่ตรงกลางนั้นน่ะ คือทำให้รู้เลยนะว่าอีตัวละครที่ยืนอยู่นี่แหละ มันมีจุดร่วมกันอยู่บางอย่าง อืม แล้วมันตัดกันไม่ขาดหรอก แล้วคำว่า friend เนี่ย เพราะว่า only friend เนี่ย เนาะคำว่า friend เนี่ย คือมันไม่ใช่คำว่าแบบว่าเป็นแค่เพื่อนนะ แต่มันใช้คำว่าแค่คำว่าเพื่อน อืม อืม มันแสดงคุณค่าอะไรได้บ้างต่างหากเออ เท่ ดี จัง จริง โอ้แต่ละพูดเยอะจังเลยอ่ะขอโทษ ดีมาก ดี แต่ แล้ว กับ ดี การตี แล้ว ความที่แบบดีมา ดี ก เนอะมัน ใช่ ดีจ จ ริ ริ ง ง ชอบแบบโหตายห่ามันเท่แบบ
หนูต้องหนู EP ต้อง นี้ คิดดูนะว่าแบบการยึดโยงเอาอย่างนี้ก่อนโลกทัศน์ของตัวละครทุกตัวที่มันถูกยึดโยงกันไว้เนี่ยมันถูกยึดโยงด้วยคำว่าเฟรนด์ถูกปะคำว่า อืม only friend น่ะเนี่ยคือ EP เนี้ยจริงๆแล้วสามารถจบได้เลยนะแต่พี่รู้สึกว่า อืม EP หน้ามันจะเป็น celebration ที่มันจะทำให้ขยะของคำว่าเฟรนด์มันมีคุณค่ามากไปกว่านั้นอีก แต่ว่าอันเนี้ยคือในมิติเนี้ยมันดีฟดาวและมันเห็นและมันลากมันมีรากอย่างไรมันโยงไปถึงใครบ้าง แต่ว่าอีพีหน้าพี่เชื่อว่ามันจะต้องเป็นซีนแบบเซเลบรชันที่ทำให้แบบว่ากูดีใจที่ชีวิต แลนดิ้งสวย มีคำว่าเพื่อน อืม อะไรอย่างเงี้ยเพราะนี่มันเหมือนกันการไปแบบสเปซิฟิกเป็นทีละคู่ทีละคู่ทีละคู่เนาะนึกออกไหมนึกออกไหมดีพอมันยึดโยงกันแบบนี้แล้วมันทำให้รู้สึกได้แบบโอ้โหแม่งแบบ เท่จังเลยไดนามิกของตัวละครที่มันไหลไปอ่ะมันมีความเป็นจริงของปัจจุบัน มันมีความเป็นจริงของชีวิตมนุษย์ ๆถูกมันเป็นสภาวะของคนเลิก คนงอนกันบอกว่าเลิกกันแต่ยังรักกันน่ะ ที่คนที่ยังมีใจอ่ะ เออ เนาะ มันเหมือนกับ แล้วก็ ต้น ปาก EP ดี อ่ะมันจะ ปาก เป็น แข็ง อืม อืม คนไทย ต้น เป็น EP มันจะเป็นการ ค แบบว่า อะไรนะ คนไทยเป็นอะไรกับคนเก่ามากไหม วาย วา ทำไม ย อ่ะ วาย เอาบอก ว้าย ตามตรงนะ คนไทยเป็นอะไรกับคนเก่ามากไหมพี่ว่ามันเป็นโทรมาบอนป้า อ๋อเหรอ ใช่ คือกูต้องผูกใจเจ็บกูแบบรอยแผลที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วไปผูกยึดโยงไว้กับเขาอะอะไรแบบเนี้ย ถามว่าตัดได้ไหม ตัดได้ แต่คำว่าตัดได้แบบนี้คืออะไรตัดไม่ได้ไถ่ยอเนื้อว่า คือแบบมันยังเนื้อว่ามันก็ยังไม่ได้อยู่ดีจนกว่ามึงจะเจอสภาวะใหม่ของชีวิต อืม การเติบโตขึ้น เพราะว่าเอาเข้าจริงการเข้ามาของพี่สาวว่าสวยมากนะ อืม อืม เพราะว่าเขา อัน เป็น นี้ ค คือน ตัด ที่ ได้ มี แล้ว เป็นคนที่มีประสบการณ์มาก่อน แล้วประสบการณ์ ใช่ ของเขาว่าเลวร้ายจริง ๆ ซึ่ง ถูก อันเนี้ยคือเรื่องจริงคือเขา move on ได้ อืม แล้วเขารู้แล้วว่าอะไรดีกับชีวิตเขา เออ ในขณะเดียวกันดีนมันก็เถียงนะมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะมันรู้ไงว่าจริง ๆ แล้วว่าอะไรดีกับหัวใจของมัน อืม อืม ดีอ่ะมันเป็นการปะทะ เจ๋ง ของ สไตล์ โลกเก่ากับโลกใหม่เลยนะ ระหว่างดีนกับพี่สาวอะ อืม เนาะคือแบบหูคือ new life อะคือแบบ I can breathe อย่างนี้จริง ๆอะ จริง ๆ เพราะเขาเจอแบบโลกใหม่ของเขาแล้วเขาหายใจได้อย่างแบบสะดวกใจเลยแหละ เพราะว่าไม่มีคนมาทำร้ายเขาอีกแล้วอะ อืม แต่ในขณะเดียวกันนะอีเอ้ยอีดีนเนี่ยยังว่ายน้ำขึ้นมาไม่ได้เลยค่ะ กับความหลังความทรงจำในอดีตอะ โอ้ แต่ว่าต่อให้ว่ายขึ้นมา มันก็มาหายใจไม่ได้ เพราะว่ามันต้องหายใจในน้ำของมันอย่างนี้แหละต่อไป ใช่ โอ้โหไม่แบบหูการเผชิญหน้ากันสองอันนี้แบบ แล้วอีพี่นั่งเตียง อีน้องนั่งพื้นแล้ว อืม นี่คือการบอกเลยนี่คือบอกว่า คือคนเรามักจะมองเรื่องนี้คือ move on อืม นี่คือความเหนือกว่าทางความคิดและเหนือกว่าทาง position แต่อีกคนที่มันยังดำดิ่งมันยังหยุดจมอยู่ข้างล่างเห็นไหมล่ะ อืม แต่ว่า ก็ยังอ เขา ยู่ อ ต่ ย่า อ ลื ไป มนะว่าเขาผุดขึ้นมาจากน้ำเขาก็ไม่รอด เพราะว่าเขาต้องหายใจในน้ำ อือหือ แต่เขาก็ได้หายใจในน้ำแล้วล่ะค่ะ จริง เพราะว่าตอนนั้นโอ้ตายละหายใจกันแบบเลิศ เนาะ ชอบนะ หูมาแล้วมันแบบว่า คือเอาเข้าจริงนะ พอดูซีรีส์ปุ๊บอะเราเห็นเนื้อความในคำบรรยายของหน้านิยายอะนึกออกไหมว่าแบบมันจะออกมายังไงแล้วอ่านแล้วสวยจังเลยท่วงทำนองของการอ่านน่ะ ที่นิยายกับซีรีส์มันจะต่างกันเนาะซีรีส์อะเขาจะกำกับจังหวะให้เรา ว่ามันจะเป็นแบบนี้มีภาพให้เราเห็น แต่ในนิยายอ่ะเราจะเห็นเองอ่ะแล้วมันจะแบบความสวยงามของตรงนี้มันจะเป็นแบบไหน มันจะออกมาเป็นสีอะไร เราเป็นคนกำกับเองท่วงทำนองและจังหวะการหายใจของตัวละคร ก็เป็นเราเองอะไรอย่างเงี้ย มันต่างกัน แต่ว่าพอทำภาพนี้ออกมาปุ๊บมันเห็นอ่ะ มันเห็นว่าตอนที่เขาอ่านนิยายอะเขาเห็นอะไร แล้วมาถ่ายทอดให้เราอ่ะ เก่งจะตาย นกเก่งเนาะชอบจังเลย เก่ง อ่ะ มาก แล้วคู่นี้บ้างล่ะ อุ๊ย ยายการากาตั้วกับอาโน โอ้ย นั่นแหละ ผมพันล้อ ผมลากพื้น ผมลาก คือ ตั้งแต่พันรถไฟเหาะ คือจนตอนเนี้ยคุณหมอท่านนั้นยังออกจากห้องไม่ได้เพราะผมเยายตัวปิดประตูอยู่ ยัง ยังบล็อกโดนผมบล็อกโดนผมอยู่ในห้องคุณหมอบล็อกอยู่งงไปหมดคือ อันนี้ต้องยอมรับนะว่าไอ้สองคนเนี้ย มันโคตรจะแบบ มันโคตรจะเป็นคู่ที่
อารมณ์มีอารมณ์เป็นหลัก ใช้อารมณ์ในการดำเนินในดำเนินชีวิตไม่พอใจเก็บกดมาโดยตลอด อย่างนี้เรียกว่าปะพอได้เป็นแฟนก็เป็นแฟนฉันเป็นคือเต็มที่ไปหมดอะไรเงี้ย พอเจอครั้งแรกครั้งเดียวคือแบบอุ๊ยตายหาละคือโกรธแบบว่าไฟไหม้น้ำร้อนลวกปวกขึ้นบ้านอ่ะ คือแบบไม่เราก็ไม่ต้องการเหตุผลใดๆอย่ามาคุยกันตอนนี้กูไม่รู้เรื่องหรอกอะไรอย่างเงี้ย คือโอ้โหอันนี้คือแทนเจเนเรชันของแบบปั๊ปปี้เลิฟเนาะไม่สนใดเอาอารมณ์เขาว่า48มีเท่านี้จริงๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยโอ้ฉันรู้ว่าป้าตีความได้แต่ขออภัยแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆป้าคือไม่เอาอะไรอ่ะมันไม่เอาอะไรแล้วดูการเติบโตของตัวละครเนาะแล้วก็คาแรคเตอร์ของคู่อ่ะมันแบบคืคุอยมันดูเด็กมาก อืมเนอะ ในขณะที่มันนั่งกินคู่ ใสไหมอย่างเงี้ย ดูเด็กแล้วมันน่ารักมากโทนภาพ represent ของเขาก็คือเขาเป็นตัวแทนของวัยเยาว์เห็นไหมเพราะอยู่ในสวนสนุกธุรกิจในสวนสนุกการเล่นสีสันที่มันออกมันดูป๊อปไปกว่าชาวบ้านเขาเยอะมันดูแบบมันจะมีความแบบ เนาะสนุกสนาเอนมีอความมีการเต้นมีแบบเซเลบอะไรนะเรชันใดตัวๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยตัวการ์ตูเขาเรียกนการ์ตูว่าตัวอะไรนการ์จอการ์ตูจักเกอร์ลิงนใดๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเห็นนะว่าแบบในคู่เนี้ยมันทำให้เราเห็นจริงๆเนาะว่าตัวแทนของความรักของเขาอ่ะมันทำให้เราย้อนกลับไปในวัยที่ใช้วัยรุ่นอารมณ์เป็นหลักสดใสใช้อารมณ์เป็นหลักไม่สนใจอะไรนอกเหนือจากสภาวะทางอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วยายตัวก็วันนี้ดู ก็สมกับเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์อ่ะนึกออกมา เออ ดูแต่งตัวแบบมีอะไรนะมีหูจิวอะไรยโอ้โหแบบโอ้โห หูมันแบบดาวลูกอย่างไก่อ่ะนี้เอาจริงๆบอกเลยค่ะหนูเลยอ่ะสวยและรวยมากค่ะจริจบนะงแบบโอ้โหแบบนั่งดูสวยคือพอมันมีไอีตัวเนี้ยเขาเรียกอะไรไม่รู้ว่าที่ติดหูอะแล้วเอียมันมีคจิวามวติดหูรู้สึกว่าจิวเหมือนนางเอาผมทัดหูตลอดเวลาหรอดูเป็นกันเจียกเงี้ยหรอกันเออเรียกจันหูมันดูแบบเงี้ยหรอก็แล้วดูจริงสวยตลอดเวลาแล้ว agree ตัวเล็กตลอดเวลางงเนอะความสูงแบบจะ190ร้อเอาแต่เหลือแค่ยแปดสิบกว่าเนี้ยเหลืจะอร้อยเหลือแค่ห้าสิบยอมคือเอาจริงๆนะคือคู่นี้มันทำให้เราเห็นจริงๆอะแบบว่าแล้วพอคนที่มันเล่นไปด้วยกันมากๆแล้วมันเข้าขากันแบบนี้แล้วมันเล่นกันดีจริงๆอ่ะมันทำให้ต่างคนต่างดูดีขึ้นแบบชิบหายเลยนะ เนาะโคตรส่งในขนาดเลยอ่ะเดียวอาโนก็ดูหล่อชิบะหล่อแบบอาโนมึงเคยหล่ออย่างนี้ในชีวิตไหมอาโนเคยหล่อเท่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยพอบอกตัวเล่นขนาดมันสวยจัดอาโนเลยหล่อชิบหายอะแบบแล้วพออาโนหล่อชิบหายเลยตัวมันเลยสวยจัดจริงคุณอย่าลืมนะคะ EP หน้านะคะ เตรียมทรงเรื่องผมด้วยนะคะ ไม่ค่ะแต่ก็เตรีใยมทรงดผมด้วยๆคือนะคะก็อย่างน้อยนะคะ เราก็จะได้รู้ว่าเจ้าตัวเขารับรู้นะคะว่าเขาผมยาวแล้วสวยเอานี้ด้วยนะเดี๋ยวฉันจะเตรียมทรงผมที่ไม่ใช่แค่3เนี่ยฉันจะมี plus ให้ด้วยอุ้ยฉันจะ plus ให้ด้วยล่ะเลิศเลิเอาดีศๆรอชอเลยบจังเลยอ่ะชอบแบบตายอ่ะหาย EP นี้คือดีแบบ มาคู่นี้บ้าง กูเหรอว่าคุณคู่ไหนคะสุดท้าย คู่ของอูบูม ก็คือโรมและลาฟี ลาฟี่เอาตรงๆนะคู่เนี้ยต้อง represent ความเป็น introvert เนาะเป็นแบบว่า Gen Y สมัยGen แบบ Gen Z ไม่ใช่ Gen Y สมัยใหม่คือไม่ฮัลโหลGen Z ขอโทษค่ะเป็น Gen Z สมัยใหม่คือแบบไม่สนใจอะว่าโลกจะไปแบบไหนยังไงคือกูสนใจในสิ่งที่กูแคร์เท่านั้นเลยไม่ให้ค่าไหมให้ค่าแต่สนใจไหมไม่เราก็จะทำทุกๆอย่างที่มันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยคือสิ่งที่เราสนใจจริงๆแล้วอืมดูไม่นึกออกไหมพอมันเป็นคู่กันปุ๊บอะมันจะเหมือนลีฟไปตลอดพอคู่นี้ปุ๊บมันจะลีฟออกจากฉากตลอดลีฟออกจากสเตชันของมันตลอดนึกออกปะการไปเมคเลิฟกันในป่าการไปหาที่เงียบๆเมคเลิฟกันตั้งแต่ซีนแรกๆอ่ะคือมันลีฟออกจากสังคมอ่ะคือมันไม่ได้แบคือบว่าไป มันอยู่ในโลกของนึกออกไหมเขาเองคือเขาต้องการไปครีเอทโลกของเขาเองโลกที่ของเขาแบบมันสามารถรีไลน์ไปได้หมดโดยที่ความปลอดภัยของตัวละครอย่างลาฟี่อ่ะนี่ที่เราบอกกันตั้งแต่แรกๆละมันเหมือนกับเขาไม่รู้ตัวเลยอ่ะว่าเขาอยู่กับโรมแล้วเขาปลอดภัยอืม
เขาปลอดภัยทางอารมณ์เขาปลอดภัยทางความรู้สึกเขาปลอดภัยทางร่างกายอ่ะนึกออกไหมโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วในที่สุดอ่ะพอมันรู้ปุ๊บอ่ะมันก็ยิ่งไปนึกออกปะมันยิ่งแบบสร้างพื้นที่ของมันในต่างคนต่างฟังเพลงชื่นชอบในสิ่งเดียวกัน อือะไรอมย่างเงี้ยแล้วเพลงเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเพลงที่อยู่ในหูของสองคนนี้เท่านั้น อืม เนาะ มันไม่ได้เปิดมาหาเรานะมันอยู่ในสโอ้องคนนั้นนี้ พอเขาเปิดปุ๊บเขาหันมาหากันแล้วมันใช่ อืม นึกออกปะมันไม่ใช่เหมือนสวิงที่มันเปิดปั๊บแล้วก็เต้นให้เห็นว่าทุกคนดูนะฉันเต้นสวยอืเต้นดีมเท่เห็นไหมนึกออกปะมันคนละเรื่องกันนะมันคนละเรื่องกันเลยนะแต่ว่าใช้ศาสตร์และศิลป์แบบเดียวกันคือเสียงเพลง อื แต่ ม ว่าข้อกำหนดและจุดมุ่งหมายต่างกันทาร์เก็ตของเขาคือคู่ต่อให้มัคู่นแบบเขาเอง นึกออกมาคู่เขาเองโดยที่แบบไม่จำเป็นต้องพอเปิดไปอ่ะพอเปิดออกไปปุ๊บทุกคนได้ฟัง แต่คนที่เข้าใจเป็นแค่เขาสองคน เพราะว่าเพลย์ลิสต์ที่มันถูกสร้างขึ้น ตอนอะไรอยู่ในร้านที่คนเยอะๆก็จะไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์นะไม่ จะปลีกตัวเองมานั่งรอฉันนั่งรอเธอก่อนนึกออกไหมมันจะแบบไม่หรูหราอูฟูแบบว่าเหมือนแบบไปเต้นกันเหมือนสองคนนั้นไปแบบสารภาพอืรักกันมสวนสนุกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบอ่านั้นไม่พอคนเยใช่แบบนั้นอะๆแล้วจะนิ่งไม่ใช่ๆจะแบบนั้นนิ่งอะไรอย่างๆแต่เงี้ยพออยู่ด้วยกัน2 คนแล้วจะมีโอ้โหลีลาจะฮอตมาก นุกอยู่ในมากห้องเห็นบ้าที่แบบว่าดีเจจะแบบจะอัดวิดีโออุ้ยฉันนั้นนี่อะไรอย่างงี้คือโลกนี้มีเพียงเราสองจ้ะถูกไหมถูกไหมแล้วเขาสังเกตนะเขาจะไม่ฟังอะไรนอกจากเสียงของเขาเอง อืม มันเป็นเสียงที่เขาสร้างขึ้น มันเป็นเสียงที่เขาสามารถกำหนดจังหวะได้เอง เพราะนางคือดีเจคือแบบโอ้โหแม่งแบบเท่พี่ถึงบอกว่ามันแบบเฮ้ยทำไมอีพีนี้มันเห็นโครงสร้างของตัวละครที่มันเท่ได้ขนาดนี้ในทุกๆคู่อะอะไรอย่างเงี้ยมันดีแบบดีมาก จริงจริงจริงมันเป็นรองไฟน a ลอีพีที่สรุปจสมบเนาะบูรณ์เอาจริงสมบูรณ์ดีกว่ามันสรุปเนาะจบในแต่ละคู่เอเนาะอดีอ่ะดีแล้วโอ้โหแล้วคือ Art Direction ก็วิเศษบทเลิศ acting โอ้โห มันจะชมครบยังไงอ่ะมันครบไปหมดอ่ะแล้วมันทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าศาสตร์และศิลป์อ่ะมันเข้าไปแบบสร้างเลเยอร์ของความรู้สึกในของพวกเราได้อย่างมหาศาลเนาะอืจมริงๆจริงๆแล้วยิ่งตีความยิ่งเห็นชัดมากขึ้นแล้วเราก็สนุกกับการดูเรื่องนี้มากขึ้นไปอีกเนาะเพราะว่าการจริงตีความมันก็อาจจะตีได้หลายแบบถูกได้หลายถูทากงถูกมันมันช่องอาจจะพี่คะหนูว่ามันมีฉากนี้เป็นแบบนี้แบบนี้ได้ มันก็เป็นไปได้ก็ตามประสบการณ์ของแต่ละคนนั่นแหละ จริงจริถูงแล้วกต้อง เรื่องเนี้ยที่สำคัญที่สุดเลยพี่รู้สึกอย่างหนึ่งคือมันทำให้สมองเราอะได้ทำงานไม่ใช่ให้ปากทำงาน อืม จริงว่ามันมีการตีความมันไม่ใช่แค่พร่ำบ่นนะเข้าใจพี่ป่ะอื อื ม มอืโอ้มดีจังชอบ เนาะ I love แล้วทุกคนมาอั ล่ะ นนี้ คะชอบซีนไหนแบบไหนเพราะอะไรและมีการตีความของแต่ละคนในสัญญาต่างๆที่รู้สึกว่าหุยพี่อันนี้มันเป็นสัญญาของอันนี้หรือเปล่าอันเนี้ยมามอยกันนะเราอยากรู้เหมือนใช่กันว่าทุกคนตีความไว้แบบไหนยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ขอบคุณตลอดมาที่11 EP แล้วเนอะยังอยู่กับเราและยังดูเราแล้วก็ยังมาแชร์ความรู้สึกกับพวกเรานะครับแล้วที่สำคัญที่สุดมาแบ่งปันทรัพย์สินเงินทองกับเรา ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณมากเลยอันไหนก็คือฝากติดตาม Only Friend Dream On Final EP กันด้วยนะจ๊ะไปดูอีและพีอย่าลืมนะจ๊ะไปเจอกันที่โรงภาพยนตร์นะจ๊ะต้องไม่ใช่แล้วก็คลิกโรงภาพยนตร์ไม่ใช่ที่ เออ MCC Hall ค่ะ MCC Hall The Mall บางกะปิอย่าลืมอันนี้ด้วย PlayStation แฟนเบอย อ๋อ X ก็คือหลังคลิป Only นี้ Friend PlayStation ก็น่าจะออก มาแน่เลยมาแน่ใช่นอนมาแน่นอนนะจ๊ะแล้วก็ EP หน้า Final EP ไปเจอป้าได้นะจ๊ะป้าจะไป Final EP นะจ๊ะอนุญาตให้ทุกคน acting เป็นกะละกะตัวเอแหวกเข้าอไปหาป้าแล้วก็ไปจัดการป้าได้เลย เพราะใครทเหรอำให้ป้าเป็นเหมือนฮะพีทเหรอนึกว่าป้าเป็นพีทใช่ไหม อุ๊ย ป้าไม่ใช่เจ๊จุกนะพี่ปอน อ๋อโอเคพี่ขอโทษพี่ขอโอ้โทษ ถ้าเหมือนป้าเป็นอะไรนะตอนนั้นเขาอยู่บนเวทีอ่ะเดินแหวกกันบอ๋อนเวทีแล้วก็คือไปเหมือนดีแหกบนเวนทีอะเหรออ๋อโอเคโอให้เคป้าเป็นดีนให้ป้าเป็นดีนแล้วก็ให้น้องเดินมาเป็นสวมบทเป็นกะลากาโต้มาแหกป้าอย่างเงี้ยเหรอ
ให้ฉัน ผิด เป็น ต ตั ร ว งไหน ฉันเองเถอะค่ะ ให้ฉันอยู่เงียบ อ๋อขอเป็นโลมเหรอขอเป็นโลมอยู่เงียบๆแต่มีเสียงของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ ๆอื โอ ม เคครับทุกคนต้องขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะไปพูดไปคุยกันในไหนโซเชียลแบบไหนยังไงก็อย่าลืมแฮชแท็ก Channel Fanboy นะเพราะเดี๋ยวเราจะพูดไปเดี๋ยวขอเข้าไปดูด้วยนะจ๊ะเอาล่ะวันนี้4 คนไปแล้วนะจ๊ะเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากด้วยครับ สวัสดีครั ส บ วัสดีครับ สวัสดีครับ บาย บาย